คลิปนี้มาชวนทำสมุนไพรไล่แมลงอย่างง่ายไว้ใช้ในครัวเรือนกันนะคะจะช่วยกำจัดพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งแล้วก็พวกหนอนชันใบค่ะเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสมุนไพรไล่แมลงกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำยาฉุนมา2 ซองค่ะแล้วก็มาแกะซองออกแล้วก็ขยี้ให้กระจายค่ะยาฉุนหรือยาเส้นเนี่ยจะมีกลิ่นแรงแล้วก็มีสารนิโคตินที่เป็นพิษต่อแมลงนะคะจะช่วยป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างเช่นพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟแล้วก็หนอนชอนใบค่ะยาฉุนเนี่ยจะมีข้อดีนะคะก็คือมีราคาถูกปลอดภัยต่อผู้ใช้และก็ไม่มีสารพิษตกค้างกับผู้บริโภคด้วยค่ะยาฉุนเราซื้อจากร้านค้ามาราคาซองละ12 บาทสมุนไพรไล่แมลงสูตรนี้เราลงทุนแค่หลัก10 บาทเท่านั้นเองค่ะเราก็สามารถนำไปใช้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะต่อไปเราก็นำยาฉุนเนี่ยมาแช่ในน้ำประมาณ1 ลิตรแล้วเราก็จะหมักไว้48 ชั่วโมงหรือ2 วันค่ะน้ำที่หมักเนี่ยจะใช้เป็นน้ำร้อนก็จะดีมากค่ะเพราะจะทำให้ยาฉุนเนี่ยมีกลิ่นแรงขึ้นค่ะใช้ไม้กดยาฉุนให้จมลงไปในน้ำนะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปหมักไว้ในที่ร่ม2 วันหรือ48 ชั่วโมงค่ะหลังจากที่เราหมักครบไว้แล้ว2 วันเราก็เปิดฝาออกค่ะเสร็จแล้วเราก็มากรองเทลงในถ้วยตวงค่ะเอากากออกแล้วก็เอาไว้เฉพาะน้ำนะคะกากที่เหลืออยู่เราก็สามารถนำไปวางไว้แถวๆใต้ต้นไม้เพื่อช่วยไล่แมลงได้อีกทางหนึ่งค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำน้ำยาฉุนนี้นะคะเทใส่ขวดไว้ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะถ้าต้องการให้น้ำยาไล่แมลงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็สามารถเติมน้ำส้มสายชู 5% ผสมลงไปก็ได้นะคะจะทำให้น้ำยาเนี่ยเก็บไว้ได้นานและกลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะช่วยไล่แมลงได้อีกทางหนึ่งค่ะเรามาดูวิธีการนำไปใช้นะคะใช้น้ำยาฉุน100 ซีซีหรือประมาณ1 ช้อนชาผสมกับน้ำ1 ลิตรค่ะ
แล้วเราก็จะเอาน้ำยาล้างจานเนี่ยเติมลงไป1 ช้อนชาด้วยค่ะน้ำยาล้างจานนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยจับใบทำให้กลิ่นยาฉุนเนี่ยเกาะติดอยู่ที่ใบแล้วก็แมลงได้กลิ่นก็จะหนีไปค่ะการนำไปฉีดพ่นเนี่ยควรจะฉีดพ่นในตอนเย็นๆนะคะบริเวณรอบๆทรงพุ่มหรือรอบๆกระถางจะช่วยไล่แมลงศัตรูพืชได้อย่างดีเลยค่ะการฉีดพ่นเนี่ยเราจะฉีด 3-5 วันครั้งค่ะเราจะนำไปใช้ป้องกันแมลงไม่ให้มากัดกินผักของเราจะใช้ได้กับผักทุกชนิดเลยค่ะอย่างเช่นมะเขือเทศคะน้าผักบุ้งแล้วก็ผักสลัดทุกชนิดรวมไปถึงไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสมุนไพรไล่แมลงสูตรนี้ง่ายมากใช่ไหมคะคลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ